เรากำลังจะลงไปเล่นน้ำทะเลใช่ไหมใครจะไปเล่นน้ำทะเลยกมือขึ้นไปดีกว่าไปลุยกันเลยตรงด้านหลังโรงแรมนะครับก็จะติดกับตัวหาดเลยนะสามารถลงไปเล่นได้เลยครับตอนนี้เป็นตอนเช้านะครับก็ประมาณ8 โมงแล้วน้ำลงไปเยอะมากนะครับจริงๆเมื่อวานมาเล่นแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะครับน้ำลงไปเยอะนะฮะก็ก้อนหินแถวๆหลังหาดตรงนี้มีก้อนหินเยอะเมื่อคืนนี้ตอนจุดเมื่อวานตอนเย็นจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็น้ำขึ้นมาจนเล่นได้นะครับตอนนี้ถ้าจะเล่นต้องเดินลงไปนิดนึงต้องเดินไหมไม่อยากเล่นทรายเลยนี่ฮะอันนี้ก็คืออันนี้เป็นโรงแรมที่เราพักนะครับเคปดาราที่พัทยาลงเดินไหมเดี๋ยวเขาให้เดินนะโอ้โหเล่นไหนดีนะเล่นข้างบนเหรอเห็นน้องเหรออยากเล่นกับน้องเหรอทะเลตั้งสายเล่นนะครับเอาดินใส่ปูเหรอเก่งจังเลยครับโอ้โหเล่นตรงนู้นไหมนู่นเล่นกับน้องไหมจะขึ้นแล้วเหรอถ่ายวิวด้วยนะหม่ำข้าวเหรอครับบรรยากาศดีมากเลยครับทะเลกินข้าวกับอะไรลูกข้าวผัดเหรอมีฮอทดอกด้วยโอ้โหกินอันนี้ดีกว่าอร่อยไหมยกนิ้วให้ยกนิ้วให้โอ้ครับพี่ชอบกินวอฟเฟิลครับอร่อย
กินเอาเลยครับ อร่อย อร่อยเกินจะห้ามใจจริงๆครับ อื้อหืออืมโอ้โห เดี๋ยวตุยเลยครับ กินข้าวดีจังเลย ไหนทะเลดูไหนครับอ๋อไหนลูก นี่เหรอ โอ้รถไฟ มีขี่ม้าด้วยนะ ให้นมแพะไหมลูก เอาไหม ให้นมแพะไหม เอานะ โอเค เอาเลยครับ เอาอีกไหมนี่ จะไม่เอา เดี๋ยว อีกฝั่งนึงก็ได้เดี๋ยวนะแม่เขาให้กินอันนี้ตัวนี้หมดอ่ะ กินกันหมดเลยลูก เอาตัวไหนหนูตัวไหนแกะไม่กินนะลูกกินแต่แพ้ นี่แต่แพ้เขาบอกให้แกะอย่างเดียว ทีละตัวครับใจเย็นๆนะมองเห็นรถไฟเดี๋ยวจะได้พาไปเลยอยากให้ตัวไหนลูก
โอ้โห